อินทผลัมไม่ใช่ผานะครับบางคนจะไปเรียกอินทผาลัมนะครับแต่ชื่อที่ถูกต้องของเขาก็คืออินทผลัมสนับสนุนโดย HB 101อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นครับสวัสดีครับผมอภิชนมณีพี่โอ๊ตจากสวนภูผาลัมนะครับผมที่ตั้งสวนภูผาลัมนะครับตำบลบึงกระจับอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผมในแปลงนี้นะครับปลูกอินทผลัมนะครับทั้งหมดอยู่ในพื้นที่11ไร่เกือบ30สายพันธุ์ครับผมจำได้หมดครับ wow. ครับผมว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้างนะครับในแปลงนี้โดยส่วนมากแล้วณขณะนี้ 90% ขึ้นจะเป็นสายพันธุ์ที่มาจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและก็หน่อครับผมอินทผลัมไม่ใช่ผานะครับบางคนจะไปเรียกอินทผาลัมนะครับแต่ชื่อที่ถูกต้องของเขาก็คืออินทผลัมจะปลูกสายพันธุ์กินสดนะครับเป็นหลักมากที่สุดก็คือบาฮีครับผมนางเอกของสวนก็คือสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานทดลองชิมจากทางต่างประเทศบ้างเห็นรสชาติโอเคก็นำเข้ามาปลูกแต่ว่าดินบ้านเราเนี่ยอุดมสมบูรณ์กว่าต่างประเทศเขาอยู่แล้วนะครับรสชาติมันก็จะดีขึ้นสีสันสวยงามแล้วเกษตรกรบ้านเราเนี่ยดูแลได้ดีเข้าใจในเรื่องการเกษตรมาตั้งแต่บรรพบุรุษแล้วนะครับรสชาติดีไม่ว่าผลผลิตก็ใหญ่กว่าทางต่างประเทศซะด้วยซ้ำนะครับจุดเด่นของที่นี่ก็คือมีหลากหลายสายพันธุ์แล้วต้นสูงต้นใหญ่คือมันได้ปลูกก่อนเพื่อนก็ได้เห็นก่อนนะครับสภาพที่ต้นโตๆเนี่ยครับคือจุดเด่นเรื่องรสชาติที่นี่นะครับผมเน้นเป็นอินทรีย์ปลูกเป็นอินทรีย์เนี่ยผลสดที่นี่นะครับรสชาติมันจะหวานโดยแบบธรรมชาติมันหวานแบบนุ่มๆกรอบแบบอร่อยด้วยความชอบส่วนตัวด้วยนะครับปลูกไปแล้วเนี่ยมันหลงไหลต้องปลูกไปเรื่อยๆสายพันธุ์อินทผลัมเนี่ยมันมีเยอะพอปลูกไปแล้วเดี๋ยวสายพันธุ์ที่ดีๆรสชาติดีๆเราก็นำเข้ามาปลูกอีกทำให้อินทผลัมเนี่ยมันสำหรับพี่โอ๊ตแล้วเกิดความชื่นชอบขึ้นมาโดยเข้าไปในสายเลือดแล้วครับตอนนี้14ปีแล้วครับในวงการอินทผลัมสำหรับพี่โอ๊ตเริ่มต้นตั้งแต่ปลูกด้วยเมล็ดเป็นรายแรกในเพชรบูรณ์แน่นอนนะครับสำหรับการปลูกด้วยเนื้อเยื่อก็ดีนะครับเป็นแปลงแรกในเมืองไทยก็ว่าได้ที่ปลูกด้วยเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อแล้วให้ผลผลิตครับผมสายพันธุ์แรกที่ทดลองปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยนะครับคือพวกสายพันธุ์เดลเลตนัวนะครับไอ้พวกกินแห้งนะครับซึ่งหาสายพันธุ์ได้ง่ายเมล็ดสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็นำเข้ามาเพาะไม่ว่าจะเป็นเมจูนคาราสบาฮีและสายพันธุ์อื่นๆอีกเยอะครับทุกสายพันธุ์มาจากที่เดียวกันไหมนะครับส่วนมากจะมาจากตะวันออกกลางและแลบ DPD ของอังกฤษครับผมไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับสำหรับการปลูกอินทผลัมในช่วง 3-4 ปีแรกนะครับเพราะว่าปลูกด้วยเมล็ดเนี่ยมันล้มลุกคลุกคลานมาคือมันบอกเราไม่ได้เป็นหนูลองยามาตั้งแต่แรกเลยครับพี่โอ๊ตเนี่ยอาศัยคลุกอยู่กับมันอยู่ในแปลงนี้นะครับของอินทผลัมเนี่ยกว่าจะเข้าใจสายพันธุ์ต่างๆหรือการดูแลในช่วงเวลาไหนทำอย่างไรเนี่ยต้องใช้ความอดทนอีกหลายปีจนถึงปัจจุบันนี้ก็ยังต้องค้นคว้าต่อไปนะครับต้องใช้คำว่าค้นคว้าต่อไปและเดินหน้าต่อไปสำหรับอินทผลัมพี่ๆน้องๆที่มีความสนใจที่อยากจะปลูกอินทผลัมที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้มาตั้งแต่ประมาณปี 54 แล้วมั้งครับพอเริ่มมีความรู้บ้างก็อยากจะแบ่งปันความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับให้กับพี่ๆน้องๆที่สนใจการปลูกอินทผลัมปลูกได้ถูกวิธีพี่โอ๊ตให้ความสำคัญเนาะสำหรับการปลูกอินทผลัมเนี่ยเป็นเรื่องของสายพันธุ์กับเรื่องแหล่งน้ำมีความสัมพันธ์กันเราปลูกจำนวนกี่ต้นแหล่งน้ำที่เราจะใช้มีปริมาณเพียงพอกับจำนวนต้นที่เราปลูกไหมเพราะบ้านเราเอาความแน่นอนไม่ได้ต้องมีการเผื่อสำหรับการมีแหล่งน้ำครับผมที่นี่ต้องใช้สระอยู่4ลูกบาดาล3บ่อสำรองไว้ก็ยังไม่เพียงพอเพราะน้ำที่นี่มันอยู่ลึกแล้วก็ได้น้อยสภาพอากาศบ้านเราแต่ละปีเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมทำให้อินทผลัมใน
ในเมืองไทยเราเนี่ยต้องปรับไปตามสภาพอากาศในแต่ละปี อย่าไปยึดติดเอาปีที่ผ่านมาเป็นตัวกฎเกณฑ์หรือเป็นตัวกำหนด เราต้องเรียนรู้กับมันไปตามสภาพอากาศของแต่ละปี แต่ละพื้นที่มันเจาะจงไม่ได้นะครับตายตัวคือมันมีตัวแปรมากมายฝนมากฝนน้อยนะครับแล้งมากแล้งน้อย บางปีไม่มีสภาพความเย็นหรือความหนาวเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงอินทผลัมแทงจันทร์อย่างเงี้ยนะครับมันก็จะประสบปัญหาอินทผลัมเนี่ยมันแพร่กระจายไปแทบทุกจังหวัดในเมืองไทยความต้องการสูงแต่โซนหลักๆเลยก็คือในจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับตอนนี้ผู้คนสนใจปลูกเพิ่มขึ้นมากครับผมหลังจากที่เราลงมือปลูกจะใช้เวลานะครับในการให้ผลผลิตโดยประมาณแล้วจากต้นเล็กๆเนี่ยนะครับเป็นแคปซูลเนี่ยนะครับโดยที่พี่ยศไม่ได้นำไปเลี้ยงเนี่ยนะครับจะใช้เวลาประมาณ3ปีแต่ถ้าต้นกล้าที่หลายๆท่านนำไปเลี้ยงต้นใหญ่แล้วนำไปลงใช้เวลาประมาณ2ปีเศษๆก็เห็นผลแล้วครับขึ้นอยู่ต้นกล้าว่ามันต้นกล้ามันใหญ่เล็กหรือสมบูรณ์มากน้อยขนาดไหนนะครับคำว่าฝากเลี้ยงเนี่ยหมายถึงว่าน้องๆบางท่านนะครับหรือหลายๆท่านยังไม่มีความชำนาญพอต้นกล้ายังไม่แข็งแรงพอในสายตาของน้องๆที่ฝากเลี้ยงก็จะฝากเลี้ยงไว้ก่อนฝากดูแลหลังจากแทงจันทร์แล้วเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วอินทผลัมเนี่ยถ้าเป็นจันทร์ที่สมบูรณ์จนกว่าเขาจะปลิผสมเกสรเนี่ยจะใช้เวลาอยู่ประมาณ2อาทิตย์พอจันทร์ตัวเมียเริ่มปลิมาเนี่ยพี่โอ๊ตรออีกประมาณสัก 1-2 วันถึงจะผสมคือรอตาดอกให้มันเปิดดีๆซะก่อนนะครับมันถึงจะใช้เกสรตัวผู้เนี่ยนำมาผสมครับผมหลังจากผสมแล้วนะครับใช้เวลาอีกประมาณเดือนเศษๆนะครับเราก็จะเห็นแล้วว่าผสมติดหรือไม่ติดนะครับต้องดูที่ผลโดยประมาณนะครับมันต้องใช้คำว่าโดยประมาณนะครับ 4-5 เดือนอยู่ในช่วงที่ว่าแทงจันทร์เร็วหรือช้านะครับผสมช้าหรือผสมเร็วขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยปีนี้จะเห็นอินทผลัมเนี่ยออกสู่ท้องตลาดเร็วนะครับเพราะว่าสภาพอากาศร้อนด้วยนะครับครับผมเดี๋ยวพี่ก็จะพาเดินไปชมต้นกล้าที่เรานำเข้ามานะครับจากการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับอยู่ทางด้านหลังนะครับผมอันนี้สำหรับต้นนี้นะครับเป็นต้นแรกที่มาจากการปลูกด้วยเพาะเมล็ดครับผมอันนี้เอาเมล็ดจากสายพันธุ์ฮายานี่นำมาปลูกอันนี้เป็นสายพันธุ์ทานผลสุกนะครับแต่พี่โอ๊ตไม่ได้ห่อเอาไว้ให้พวกนกพวกอะไรมาได้ทานส่วนด้านขวามือพี่โอ๊ตเนี่ยนะครับเนี่ยที่เห็นเหลืองอลามอยู่เนี่ยนะครับนี่เป็นโซนแรกๆที่นำต้นกล้าจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับวันนี้สภาพอากาศเป็นใจพี่โอ๊ตเปิดให้น้องๆได้ชมกันนะครับต้นนี้ก็อายุประมาณเข้าปีที่10แล้วครับเป็นสายพันธุ์บาฮีนะครับที่นี่ปลอดสารอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวชิมให้น้องได้ชมกันเลยนะครับนี่ครับอันนี้จะเป็นบาฮีจาก UAE เนี่ยครับหวานกรอบชื่นใจแบบคือหวานนุ่มๆกรอบสัมผัสได้ที่ปลายลิ้นแล้วขึ้นจมูกเลยใครเข้ามาเนี่ยที่สวนนะครับชิมฟรีไปเลยแถมใส่ถุงไปให้ได้กินบนรถด้วยนะครับนี่ก็คือการเตรียมดินที่จะเอาต้นกล้าจากแคปซูลลงมาเพาะเลี้ยงไว้ดินที่เราใช้นี่ก็หน้าดินที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็เป็นพวกขุยมะพร้าวนะครับก็ดินก้ามปูครับผมเนี่ยต้นกล้าพี่ก็จะเก็บไว้ในโรงเรือนแห่งนี้นะครับจะเป็นสายพันธุ์ทานผลสดปาฮีจากไอตัวนี้จากแลบ DPD Invoice Number นะครับแล้วก็เป็นชื่อต้นกล้าที่เรานำเข้านะครับผมวิธีการสังเกตตัวผู้ตัวเมียนะครับถ้าเป็นเนื้อเยื่อมันระบุมาตั้งแต่เราสั่งอยู่แล้วครับดูไม่ออกหรอกครับถ้ามันไม่ระบุมาจะแตกต่างกันบ้างนะครับนำจากเมล็ดมาเพาะเนี่ยมันดูไม่ออกมันจะต้องมี Invoice Number และใบเซอร์
นะครับมาให้เราเห็นสำหรับคนที่จะสังเกตนะครับหรือคนที่ซื้อต้นกล้าเป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยซื้อจากแหล่งที่เราเชื่อถือได้หรือมีใบเซอร์ติเกตลักษณะพันธุกรรมทางใบก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละสายพันธุ์ตอนนี้มีบาฮีเป็นหลักนะครับส่วนตัวผู้เนี่ยจะเป็นสายพันธุ์กานามินะครับบ้านเราเรียกกานามิแดงหรือเลดกานามินะครับอันนี้จะนำเข้าจากลาน่าของประเทศอิหร่านส่วนสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงนี่คือบาฮีแดงนะครับรหัสที่เขียนข้างกระบอกแคปซูลนะครับ136ไม่ใช่ใบหวยนะครับอันนี้คือรหัสของเขานะครับรหัสของสายพันธุ์ตัวนี้ลูกจะใหญ่เป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงนะตอนนี้เพิ่งเห็นพี่ยศขอดูเป็นปีหน้าอีกปีหนึ่งนะครับเรื่องรสชาติได้ชิมแล้วผลใหญ่มากตัวนี้ราคาจะแพงที่สุดนะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้ 6,000 บาทครับน้องราคาที่จำหน่ายกันอยู่ในท้องตลาดณเวลานี้นะครับทางแลบทำออกมาไม่เยอะแล้วก็มีจำนวนน้อยที่เข้ามาในเมืองไทยอยู่ณเวลานี้ครับหลักยังอยู่หลักพันอยู่กานามิเนี่ยครับเห็นต้นใหญ่กว่าตะกี้เนี่ยราคาจะอยู่ย่อมเยาลงนะครับอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บาทตัวผู้ตัวเมียนะครับของสายพันธุ์บาฮีนะครับตอนนี้ก็จำหน่ายอยู่ในท้องตลาดก็ราคาอยู่ประมาณ 1,800 ถึง 2,000 บาทอยู่แล้วครับเราจะเพาะเองก็ได้หรือถ้าไปซื้อจากแหล่งที่เขาเพาะเมล็ดขายเดี๋ยวนี้ก็ราคาไม่สูงแล้วครับราคาอยู่หลักร้อยความเสี่ยงของเมล็ดพันธุ์เนี่ยที่ปลูกด้วยเมล็ดสาเหตุหลักเลยคือเราไม่ทราบว่าเป็นเพศผู้เพศเมียก่อนนะครับถ้ามาจากเมล็ดมาจากเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเนี่ยเราสามารถระบุเพศระบุสายพันธุ์ได้เลยนะครับว่าเป็นสายพันธุ์ไหนเพศอะไรอันนี้คือความเสี่ยงจะแตกต่างจากเพาะเมล็ดอัตราความเสี่ยงที่พี่โอ๊ตบอกสูงก็เพราะว่า 1. อัตราที่จะได้เป็นเพศเมียเนี่ยก็จะน้อยกว่าเพศผู้นะครับเพศผู้จะเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่โอ๊ตว่าประมาณ 7-80% นะครับที่จะเป็นเพศผู้พอเป็นเพศเมียไปแล้วโอกาสที่จะกลายพันธุ์ไปในทางที่ดีก็น้อยอีกเพราะฉะนั้นถ้าพี่ๆน้องๆที่จะเริ่มต้นปลูกอินทผลัมในเชิงพาณิชย์พี่โอ๊ตขอแนะนำเป็นเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับผมที่เห็นเนี่ยนะครับไอตัวสีแดงออกลูกอลังการงานสร้างอยู่เนี่ยนะครับอันนี้ก็มาจากเมล็ดก็กลายเป็นดีในทางที่ดีเนี่ยมันน้อยแต่ต้นนี้มันกลายเป็นทางที่ดีสีสันสวยงามเอาไว้ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นกันอันนี้เป็นสายพันธุ์ไหนใช่ไหมครับพี่โอ๊ตเรียกไม่ได้ตรงตามสายพันธุ์อยู่แล้วนะครับแต่พี่โอ๊ตตั้งชื่อเขาวิเชียรบุรีมีต้นเดียวในโลกทานสดได้นะครับทานสุกก็ได้นะครับรสชาติเนื้อมันไม่เยอะก็จะหวานจะติดฝาดนิดๆนี่นะหรือชิมคาต้นไปเลยเนี่ยทานได้ครับคำว่าทานได้กับทานแบบอร่อยเนี่ยมันต่างกันเนาะเนี่ยกินก็หวานแต่เนื้อไม่ค่อยมีนะครับเนี่ยก็ใช้ได้นะครับใช้ได้อยากจะยกให้ทั้งพวงเลยนะใจครับพี่โอ๊ตไม่ได้ใช้สารเคมีอย่างที่บอกนะครับใช้วิธีการตัดหญ้าแปลงนี้ใช้ระยะแค่6x6 เมตรมันก็เลยถี่เลยชนกันนะครับปลายใบจริงๆแล้วเนี่ยระยะห่างเนี่ยนะครับ8x8 เมตรมันจะดูแลได้ง่ายกว่านะครับอย่างแปลงบนที่พี่โอ๊ตปลูกเนี่ยปลูกใหม่เนี่ยนะครับก็ใช้ระยะห่าง8x8 เมตรศัตรูพืชเนี่ยก็จะมีพวกด้วงนะครับพวกด้วงมีนะครับพี่โอ๊ตก็โดนแต่ว่าเราใช้เป็นตัวทั้งฟีโรโมนนะครับแต่พวกนี้เป็นไม้เม็ดพี่โอ๊ตไม่ได้ให้ความใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยเพราะแปลงนี้เหลือไว้ให้พี่ๆน้องได้เข้ามาศึกษาได้เห็นภาพนะครับว่าสิ่งที่พี่โอ๊ตปลูกด้วยเมล็ดมาก่อนเนี่ยกับปลูกด้วยเนื้อเยื่อมันแตกต่างกันเช่นไรสำหรับเนื้อเยื่อเนี่ยนะครับหรือคนที่จะปลูกอินทผลัมด้วยนะครับเริ่มต้นปลูกใหม่ด้วยการปลูกแบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อเลยเนี่ยพี่โอ๊ตให้อัตราส่วนนั้นนะครับในการปลูกต้น
ตัวเมียตั้งแต่5ต้นถึง8ต้นนะครับต่อต้นตัวผู้1ต้นครับผมเพราะว่าความสมบูรณ์ของต้นตัวผู้เนี่ยมันยังไม่เจริญเติบโตในเท่าที่ควรนะครับต้องใช้อัตราส่วนต้นตัวผู้มากอยู่พอต้นโตขึ้นเนี่ย1ต้นเนี่ยนะครับต้นตัวผู้สามารถผสมกับต้นตัวเพศเมียเนี่ยได้เป็น10ครับณที่นี้ต้องมีอัตราส่วนของแป้งทันค่ำเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยถ้าเรานึกภาพแป้งทันค่ำไม่ออกนะครับให้นึกถึงแป้งเด็กแรกเกิดมันจะมีความละเอียดสูงพอนำมาผสมกับเกสรตัวผู้ของอินทผลัมเนี่ยมันจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกันได้ดีลดการใช้เกสรน้อยลงแต่ณที่นี้เราต้องทราบด้วยว่าปริมาณเกสรตัวผู้ที่เราจะนำไปผสมกับสายพันธุ์นั้นๆต้องใช้คำว่ากี่เปอร์เซ็นต์พี่ยกตัวอย่างเช่นบาฮีเนี่ยต้องการเกสรตัวผู้เพียง 20-30% เท่านั้นน่ะส่วนที่เหลือส่วนผสมของแป้งทานข้ามหรือแป้งเด็กแรกเกิดครับผมเดี๋ยวพี่โอจะพาไปดูต้นนางเอกของสวนเนี่ยว่ามีความพิเศษเช่นไรนะครับถ้าอยู่สวนก็เดินทั้งวันอย่างเงี้ยนี่ครับความภูมิใจของสวนภูผาลัมเรา อันนี้เป็นสายพันธุ์อัมเอ็ดดาฮานนะครับจากเขียวกลายเป็นเหลืองจากเหลืองจะกลายเป็นโอรสนี่ก็ใกล้จะเก็บได้แล้วนะครับประมาณสัก 3-4 วันหรือสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็สีจะเข้มขึ้นหน่อยเนี่ยอย่างนี้ครับอันนี้นะครับอัมเอ็ดดาฮานลักษณะเด่นนะครับคือเรื่องรสชาติสายพันธุ์ที่เบลชอบมันได้หลายอรรถรสได้ทั้งเรื่องรสชาติได้ทั้งเรื่องสีความฉ่ำนะครับความกรอบความอร่อยในเรื่องไม่ติดฝาดนะครับชื่ออาจจะเรียกยากสักนิดหนึ่งครับผมของดีต้องเรียกยากหน่อยเนาะเดี๋ยวชิมให้ชมโอเคอาจจะเคี้ยวดังไปเดี๋ยวน้องๆทางบ้านอาจจะหิวตามเลยที่สวนนะครับถ้าจำหน่ายอย่างพี่โอ๊ตก็อยู่ประมาณสัก700สายพันธุ์นี้ทานผลสดได้ตั้งแต่ลูกยังไม่แก่เลยนะครับสายพันธุ์นี้พี่โอ๊ตนำเข้ามาจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ชื่อแลบอันบัสบาอายุต้น8 ปีละ3 ปีแล้วไม่ผลผลิตละในสวนนี้อเมดาฮานมีอยู่ถ้าต้นใหญ่ตอนนี้เหลือ2ต้นแล้วแรกๆเลยเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่ทุกคนไม่ได้เห็นความสำคัญเลย1ชื่อก็เรียกยาก2สายพันธุ์ไม่คุ้นหลังจากที่ออกผลผลิตไปแล้วพี่โอ๊ตได้ชิมหรือพี่โอ๊ตแนะนำไปเนี่ยน้องๆหลายคนก็ตามหาสายพันธุ์นี้สายพันธุ์เริ่มหายากจึงเป็นที่มาว่าสายพันธุ์เนี้ยโดดเด่นมากราคาต้นพันธุ์ก็ตอนนี้ยังไม่มีออกมานะครับว่าต้นพันธุ์เนี่ยจะอยู่ในราคาไหนเพราะแลบเริ่มทำใหม่ขึ้นมาอย่างเม็ดจูนนะครับต้นนี้ก็ดีต้นนี้ก็ดีนะครับต้นนู้นก็ดีนะครับลูกมันก็ใหญ่จริงนะครับเนี่ยปัญหาเลยหรือคือเรื่องเชื้อราเลยเวลามันโดนฝนนะครับความชื้นบ้านเรามันสูงอยู่แล้วเนี่ยหรือถ้าเราห่อไม่ดีเนี่ยแมลงวันทองเข้าไปเจาะเนี่ยนะครับก็จะเกิดปัญหาอะไรถ้าเราไม่เปิดแต่งผลออกมันสุกไม่พร้อมกันนะครับมันสุกไม่เสมอสุกในช่วงหน้าฝนด้วยพอลูกสุกหรือลูกแตกเนี่ยเราไม่เก็บออกเนี่ยนะครับจะเห็นเลยเชื้อรามันขึ้นมันจะหมดกลับไปค่าบริหารจัดการหมดนะครับเรื่องแรงงานเพราะยิ่งต้นเริ่มสูงขึ้นวันหนึ่งถ้าเราปลูกเป็นแปลงใช่ไหมครับปัญหาเลยนะครับไม่เหมาะสำหรับการปลูกในเมืองไทยแต่ถ้าปลูกไว้กินต้น2ต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็พอได้ครับพอได้เดี๋ยวไปพาไปชมสายพันธุ์ยอดฮิตที่ปลูกในบ้านเรามากที่สุดและให้ผลผลิตได้ดีหรือดกนะครับคือสายพันธุ์บาฮีก็เรียกว่าต้นรับแขกมาอยู่ตรงข้างหน้านี้พอดีเนาะอันนี้อายุต้นเนี่ยอยู่6 ปีนะครับเข้าปีที่7แต่ต้นยังเล็กอยู่เพราะเอามาปลูกทีหลังในโซนนู้นลูกอาจจะเล็กไปนิดนึงพี่โอ๊ตไม่ได้ใช้เป็นเคมีเสริมเลยปีนี้ลองหลายๆอย่างลองหลายๆรูปแบบมันมีเสียงเข้ามาเขากินแล้วกินได้ความสบายใจกินแล้วอร่อยการทำอินทผลัมเนี่ยนะครับมันทำได้หลายวิธีคือทำให้ลูกเล็กทำให้ลูกพอกินพอดีคำเนี่ยราคาก็ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับเกษตรกรที่สนใจปลูกเนี่ยรสชาติก็จะหวานกรอบนุ่มนวลนะครับผลผลิตต้องไล่ดูที่อายุด้วยนะครับสายพันธุ์บาฮีเป็นสายพันธุ์ที่ให้ผลผลิตที่ดกอยู่แล้วนะครับการดูแลของเราเนี่ยถ้าเราทำในเชิงอินทรีย์เนี่ยผลผลิตมันก็ได้ระดับหนึ่งไม่ถึงกับ100แต่พี่โอ๊ตพอใจในจุดนี้อยู่ได้ประมาณสัก
70%ไม่พอใจแล้วต่อต้นผลผลิตเนี่ยนะครับถ้าอายุต้นประมาณ4 ปีลดให้ผลผลิตต่อต้นอยู่ประมาณให้ขั้นต่ำอยู่ประมาณ30 โลบอกต้นใหญ่ขึ้นน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นด้วยไหมตามหลักมันน่าจะเป็นแบบนั้นแต่สำหรับอินทผลัมเนี่ยตัวแปรมันมีเรื่องสภาพอากาศเรื่องการสะสมอาหารต้องใส่ใจในจุดนี้ด้วยครับผมผลผลิตเราถึงจะออกมาได้คุณภาพหรือได้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นอย่างน้ำเนี่ยถ้าต้นใหญ่ขนาดที่น้องเห็นเนี่ยนะครับอายุต้น6 ปี 7 ปีเนี่ยนะครับการให้น้ำต่อครั้งนะครับในช่วงแทงจันทร์หรือออกผลผลิตเนี่ยต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับต่อครั้งเนี่ยตกอยู่ประมาณ200 กว่าลิตร200 กว่าอาจจะถึงเกือบ300 ลิตรถ้าด้วยซ้ำก่อนออกสู่ท้องตลาดหรือจำหน่ายให้กับพี่ๆน้องเราในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีเนี่ยเราจะชิมก่อนทุกครั้งหรือมีเครื่องวัดความหวานนะครับเช็คก่อนอันนี้มัน30 กว่าขึ้นนะครับแต่ไม่ต่ำกว่า30อีกแน่นอนนะครับที่ออกไปต้องดูด้วยว่าที่เราตัดเนี่ยในช่วงฤดูฝนเนี่ยรสชาติบางพื้นที่ก็อาจจะไม่ค่อยดีนักถ้าจะให้ควบคุมให้มันรสชาติเสมอทั้งพวงเนี่ยก็จะยากเพราะมันแก่อ่อนไม่เท่ากันถ้าไม่ใส่ใจจริงๆนะครับเช็คความละเอียดเนี่ยบางทีเนี่ยเราเอาการตลาดมานำมันก็จะมีผลต่อความเสียหายของผู้บริโภคด้วยทำลูกใหญ่ออกมารสชาติอาจจะไม่ดีก็มีครับเคยทำมาแล้วนะครับพี่ว่าถึงเลือกใช้การปลูกอินทผลัมเลือกใช้อินทรีย์เป็นหลักเนี่ยเพราะพี่ว่าหรือคนงานเนี่ยพักอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับถ้าไปใช้เป็นเคมีเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อทั้งตัวเราทั้งพี่ๆน้องที่เข้ามาชมหรือเข้ามาเที่ยวที่สวนแห่งนี้มาขอความรู้ทุกคนต้องปลอดภัยนะครับกินจากที่นี่ไปแล้วสบายใจแน่นอนปีที่แล้วเนี่ยหรือหลายๆปีที่ผ่านมาผู้คนจำนวนมากยังไม่รู้จักการกินอินทผลัมแบบผลสดจะรู้ว่าอินทผลัมเนี่ยเป็นแบบแห้งนะครับพยายามให้คนได้รู้จักอินทผลัมผลสดเพิ่มมากขึ้นสำหรับอนาคตเนี่ยอย่างที่พี่โอ๊ตบอกว่ายังต้องปลูกเพิ่มขึ้นเพราะคนไทยมุสลิมเรานะครับยังมีความต้องการอินทผลัมเนี่ยอีกเป็นจำนวนมากเพราะว่าอินทผลัมเนี่ยนะครับเป็นผลไม้ที่มีคุณประโยชน์ต่อร่างกายในเทศกาลศีลอดน้ำอินทผลัมนะครับอันนี้แบบใช้ต้มจากผลผลิตที่เราหลุดล่วงมาแล้วเรานำไปแช่ฟิตอันนี้เก็บไว้เราไม่มีใส่สารกันบูดและไม่ใส่น้ำตาลนะครับใส่ไว้ในตู้เย็นเนี่ยนะครับจะอยู่ได้ประมาณ2 อาทิตย์ครับผมที่น้ำอินทผลัมสดโดยนำผลจากสายพันธุ์บาฮีนะครับใช้เครื่องสกัดเย็นแยกกากทางสวนภูผาเราได้นำไปวางจำหน่ายอยู่ทางห้างของ Golden Plate ขายออนไลน์ก็เป็นช่องทางยอดฮิตเนาะมันจำหน่ายได้ง่ายสามารถทั้งเพิ่มยอดขายแล้วก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางทำให้ทุกคนได้รู้จักอินทผลัมผลสดมากยิ่งขึ้นครับในช่วงปีนี้มันผลกระทบกับสถานการณ์โควิดช่องทางในการจำหน่ายอย่างเช่นการจัดงานอีเวนต์มันถูกปิดกั้นลงในช่วงที่ผ่านมาแต่ช่วงนี้ก็เริ่มคลี่คลายแล้วก็จะมีการออกบูธได้มากยิ่งขึ้นครับผมรายได้ต่อปีสวนอินทผลัมภูผาลัมเนี่ยก็เป็นหลักล้านครับในพื้นที่11 ไร่เนี่ยนะครับปลูกไม่เต็มนี่พี่รวม3 สายพันธุ์หลักเนี่ยนะครับแต่ปีที่แล้วเนี่ยผลผลิตมันยังน้อยกว่าปีนี้แต่ปีนี้ออกมากคาดว่ารายได้ก็จะเพิ่มมากขึ้นต้องดูที่สายพันธุ์ด้วยเนาะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเจ้าอเมดาฮานเนี่ยจะอยู่ที่กิโลละประมาณ 1,000 บาทนะครับเนื่องจากออกมาน้อยแล้วก็ยังไม่มีออกสู่ท้องตลาดมากนักหรืออย่างคาเนซี่เนี่ยในปีนี้ก็จะอยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ600 บาทสำหรับบาฮีนี่ก็ขึ้นอยู่กับเกรดขึ้นอยู่กับรสชาติก็จะอยู่ประมาณตั้งแต่ราคา 400-600 บาทตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยก็ยังยืนหยัดอยู่มาถึงทุกวันนี้นะครับก็ลดลงบ้างก็นิดหน่อยจากการที่ได้อยู่วงการอินทผลัมมาเนี่ยนะครับ10 กว่าปีเนี่ยการเจริญเติบโตถือว่าเติบโตขึ้นไปได้เรื่อยๆเช็คจากจำนวนต้นกล้าที่นำเข้ามามันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกคนจะต้องกังวลเรื่องราคาด้วยในปริมาณซัพพลายที่ต้นกล้าเพิ่มมากขึ้นผลผลิตเพิ่มมากขึ้นราคาจะลดลงไหมต้องตอบตามความเป็นจริงว่าลดลงครับลดลงบ้างต้องขึ้นอยู่กับผู้ปลูกด้วยนะครับ
ว่าจะทำคุณภาพและรสชาติได้ดีขนาดไหนครับที่สวนจะเน้นเป็นสำคัญคือเรื่องสุขภาพนะครับเรื่องความปลอดภัยโดยไม่ใช้เคมีคือมีคิวมีไทยแกปมีแกปครับผมในช่วงที่อินทผลัมออกผลผลิตเริ่มทานได้นะครับในกรกฎาคมของทุกปีนะครับจะได้ชมได้ชิมนะครับได้สัมผัสกับธรรมชาติของสวนอินทผลัมไม่ต้องไปไกลถึงเมืองนอกมาที่สวนภูผาลัมแห่งนี้ได้เลยครับผมติดต่อเข้ามาได้ที่เพจสวนภูผาลัมนะครับเส้นทางการมาที่สวนเนี่ยนะครับเข้าไป Google Map ได้เลยนะครับถ้าใครที่รักธรรมชาติในแนวผลไม้ที่มีคุณประโยชน์แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมชมได้ตลอดเวลาหรือที่เนี่ยเปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ให้คนได้เข้ามารู้จักอินทผลัมอยากจะปลูกอยากจะทานในช่วงที่ออกผลผลิตนะครับกดเข้าไปที่ Google Map ของสวนได้เลยครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับพี่โอ๊ตฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะครับผมขอฝากด้วยครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมรายการนะครับขอบคุณครับ สนับสนุนโดย HB 101อาหารเสริมพืชนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น อันนี้ความหวานจะอยู่ที่28 บิกก็ผลที่ตัดมาใหม่ยังมันจะต้องหวานมากกว่านี้เป็นน้ำผสมโซดาอ๋อนี่ผสมโซดาได้ความอร่อยอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับหวานหอมนุ่มๆแล้วซ่าเนี่ยกากที่เห็นเนี่ยนะครับเรานำไปกวนแปรรูปได้อีกกวนโดยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยนะแบบเนี้ยเที่ยวหน้ามาเดี๋ยวพี่โอ๊ตจะกวนให้ดู